ทำความรู้จักพระนางจากดุจดวงดาวพร่างพราวดาวประกายรัก The Starry Love เริ่มต้นกันที่นางเอกสุดน่ารักลีหลันตีเธอคนนี้มีผลงานตั้งแต่วัยเด็กซีรีส์เรื่องแรกของเธอคือ Love Who You Lost To และยังได้รับรางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ Young Chess King อีกด้วยเรียกได้ว่าออร่านักแสดงของเธอนั้นเฉิดฉายนับตั้งแต่นั้นมาและลีหลันตีก็มีผลงานโด่งดังหลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็น Dreaming Back to the Qing Dynasty Don't Disturb My Study Going to Your Heart แล้วเรื่องล่าสุด The Starry Love ที่มาพร้อมกับบทบาทของเย่ฐานองค์หญิงแห่งดินแดนมนุษย์ในเรื่องนี้เธอเล่นได้เป็นธรรมชาติจนต้องชื่นชมเลยค่ะมาถึงพระเอกของเรากันบ้างค่ะอย่างเฉินซิงชีหนุ่มคนนี้ก็เป็นนักแสดงมาตั้งแต่วัยเด็กเช่นเดียวกันโดยทักษะที่เขาสะสมมาตั้งแต่เล็กทำให้เขาได้มีโอกาสแสดงในซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Legend of the Condo Heroes 2017ส่วนซีรีส์ที่ทำให้เขาโด่งดังและเป็นที่รู้จักอย่างมากคือ Goodbye My Princess เขาคนนี้ยังได้ฝากผลงานที่พลาดไม่ได้อีกมากมายนะคะอาทิเช่น The Glory of YouthFall in Love และล่าสุดเขากลับมาพร้อมกับบทบาทเศร้าเตียนโยชินโอรสคนโตของเงือกเซียนผู้ปกครองดินแดนสวรรค์ได้รู้จักกับคู่พระนางกันไปบ้างแล้วนะคะฝีมือการแสดงของทั้งคู่เนี่ยน่าติดตามมากจริงๆแฟนๆสามารถรับชมดุจดวงดาวพร่างพราวดาวประกายรัก The Starry Love ภาคไทยซับไทยได้แล้ววันนี้ทาง Monomax เท่านั้นค่ะ